สวัสดีนะครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่Clubhouse นะครับช่องภูมิคุ้มใจคลับนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นซีรีส์ภูมิคุ้มใจครับเป็นงานของธนาคารจิตอาสานะครับความสุขประเทศไทยนะครับร่วมมือกับทางสสสนะครับก็จะเป็นซีรีส์ภูมิคุ้มใจเนี่ยภาษาอังกฤษมันเรียกว่า spiritual resilience เนาะซึ่งเป็นคำฮิตฮอตปัจจุบันมากเลย resilience เนี่ยครับก็คือความสามารถในการฟื้นตัวความสามารถในการเผชิญกับสิ่งที่มากระทบผลกระทบอะไรต่างๆเนาะรวมถึงโควิดด้วยนะเราก็เลยเปิดซีรีส์นี้มาคาดว่าน่าจะเกิดประโยชน์กับผู้ฟังพอสมควรนะครับก็พยายามให้มันมีความหลากหลายเนาะอย่างวันพรุ่งนี้เนี่ยครับก็จะเป็นซีรีส์ของพี่ตุ้งกับน้องต้าเนาะมาคุยกันว่าอยู่ในครอบครัวเนี่ยดูแลกันยังไงเนาะโดยเฉพาะยิ่งในสถานการณ์โควิดที่ต้องอยู่ด้วยกันเยอะๆนานๆแบบนี้ครับ สำหรับวันนี้ครับเราก็จะคุยประเด็นเรื่องว่าจะดูแลผู้สูงวัยในบ้านยังไงดีเนาะซึ่งผมคิดว่ามันเป็นโจทย์ที่มีความท้าทายตั้งแต่ก่อนสมัยโควิดแล้วล่ะแต่ว่าพอเป็นโควิดเข้ามานี่มันก็จะยิ่งท้าทายขึ้นไปใหญ่เลยเนาะแต่ก่อนสำหรับหลายคนก็คือออกจากบ้านไปแล้วก็แบบว่าเจอหน้าญาติผู้ใหญ่เนี่ยตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นก็ยังพอจะแฮนเดิลจัดการกับสถานการณ์ไหวแต่ว่าพอต้องอยู่ด้วยกันนานๆนี่ก็เรื่องอาจจะชักจะเริ่มยากเนาะวันนี้เราก็เลยมีได้รับเกียรติจากผู้ที่มีความผมจะเรียกความอะไรดีประสบการณ์อะไรมีแน่ๆเนาะเชี่ยวชาญไหมก็ผมว่าก็เชี่ยวชาญนะแต่ว่าส่วนที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากที่สุดส่วนหนึ่งก็คือว่าเขามีความสนใจที่จะทำงานร่วมกับผู้สูงวัยอันนี้เนี่ยผมคิดว่ามีความพิเศษไม่ธรรมดาอยู่พอสมควรนะครับก็เดี๋ยวจะชวนคุณบอมนะครับชัยฤทธิ์อินเจริญแนะนำตัวก่อนเลยครับว่าเผื่อว่าอาจจะมีผู้ฟังจำนวนหนึ่งเนาะที่อาจจะยังไม่ได้รู้จักบอมนะครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนึงโปรไฟล์เป็นคนอะไรทำยังไงทำไมถึงมาเกี่ยวข้องกับเรื่องผู้สูงวัยได้ครับเชิญบอมครับขอบคุณครับอาจารย์ครับก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะครับบอมก็ชื่อจริงชื่อชัยฤทธิ์อินเจริญนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ได้รับความไว้วางใจจากทั้งพี่หนุ่มแล้วก็อาจารย์เนเชียให้ไปช่วยงานสสสในเรื่องของธนาคารเวลาครับธนาคารเวลาเนี่ยก็ถูกยกประเด็นขึ้นมาเพราะว่าเราคาดหวังว่าสังคมสูงวัยเนี่ยน่าจะมีคนหลายๆวัยมาช่วยกันดูแลไม่ใช่เป็นหน้าที่ของภาครัฐหรือใครคนใดคนหนึ่งนะครับก็คืออยากให้เป็นการดูแลขั้นพื้นฐานเช่นเราอยู่ใกล้บ้านผู้สูงอายุเราก็สามารถไปช่วยท่านได้โดยที่เราเอาเวลาที่เราไปช่วยเนี่ยมาแปลงเป็นเครดิตวันนึงเราอยากได้รับความช่วยเหลือเนี่ยเราก็ใช้เครดิตเวลานั้นไปแลกรับความช่วยเหลือได้ก็คือมันเป็นแนวคิดของต่างประเทศตะวันตกเนาะที่มันไม่ต้องมีบุญคุณกันนะครับซึ่งเรื่องนี้มันฟังดูแล้วมันก็มีความท้าทายในบ้านเรามากๆก็คือเราเป็นประเทศอันดับต้นๆที่พร้อมที่จะช่วยเหลือคนที่เราไม่รู้จักมันก็มีคำถามว่าแล้วธนาคารเวลายังสำคัญจำเป็นไหมก็เราก็ยังเวิร์กเรื่องนี้กันอยู่นะครับก็ครับหากลไกหาอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์แต่ว่าก่อนหน้าที่จะมาทำเรื่องนี้คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่กับผู้สูงอายุโดยตรงเลยนะครับที่สนใจเพราะว่าสัก 2-3 ปีก่อนนะครับก็ได้ทำงานร่วมกับธนาคารจิตอาสาเนี่ยนะครับในธนาคารทั้งสองท่านเนี่ยครับก็เลือกที่จะไปทำเรื่องการฟังคือผมแพชชั่นผมคือเรื่องการฟังทุกอย่างชีวิตเรื่องนี้มันเกิดจากการฟังอย่างเดียวเลยครับคือมันฟังแม่ก่อนแล้วฟังแม่แล้วมันชีวิตเปลี่ยนมันทุกอย่างมันเปลี่ยนแล้วพี่หนุ่มหรืออาจารย์นี่แหละก็มาบอกว่าฟังคนที่ยากที่สุดคือคนที่อยู่ใกล้ตัวเรากูฟังแม่ได้แล้วเนี่ยคนอื่นก็ไม่ยากสิอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าแบบคือผมอยากให้ลูกทุกคนลูกกับแม่ทุกครอบครัวเข้าใจกันจริงๆลึกๆในใจอยากได้เรื่องนี้ก็เลยแบบทำงานคือผมไม่ใช่คนที่มีประสบการณ์ด้านทำงานภาคสังคมผมไม่รู้หรอกว่าจะต้องทำยังไงรู้ว่าตัวเองมีเครื่องมือนี่แหละแล้วรู้สึกว่ามีความสุขกับการฟังก็เลยบอกอาจารย์กับพี่หนุ่มว่าผมอยากทำเรื่องการฟังกับผู้สูงวัยอยากแชร์กับคุณผู้ฟังครับคือ
ผมทำเรื่องเนี้ย3 ปีแชร์พี่หนุ่มด้วยครับ ทุกวันเนี้ย เวลาผมไปเจอกลุ่มที่เราเคยไปทำงานด้วยอ่ะพี่หนุ่มหรือว่าอาจารย์เขาใช้การฟังอยู่ผมดีใจมากเลยอ่ะเขาใช้สอนลูกสอนหลานสอนเวลาแบบเขาไปทำงานจิตอาสาที่โรงเรียนเขาก็จะสอนเด็กๆว่าเราต้องรู้จักฟังกันนะลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาคุยกันเขาก็ฟังกันนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่เราอยู่ใกล้ที่ทำงานธนาคารเวลาด้วยกันเนี่ยเขาก็แบบเวลาเขาคุยกันเขารอฟังกันคือมันก็มีหลุดบ้างเป็นปกติเนาะแต่ว่าเห็นเลยว่าทุกวันนี้เขามานั่งท่อง8 รอบการฟังอยู่ แล้วเขาก็มีกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าธนาคารเวลาใครจะมาเป็นสมาชิกของเขาเนี่ยต้องผ่านการอบรมเรื่อง8 รอบการฟังกันก่อนถือเป็นกฎเลยครับเขาถือว่ามันคือเครื่องมือในการดูแลกันครับก็เป็นก่อนที่บอมจะกระโดดลงเข้าไปในเรื่องราวหรืองานเนี่ยเนาะซึ่งก็น่าสนใจมากๆเล่าโปรไฟล์หน่อยสิว่าเป็นมายังไงทำไมถึงแบบสนใจเรื่องการฟังหรืออย่างเงี้ยครับอ๋อได้ครับโปรไฟล์บอมเนี่ยจริงๆบอมก็เป็นคนที่เรียนไม่เก่งนะครับรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนหัวสมองไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็เลยถูกเพราะว่าแม่เนี่ยเป็นคนดุมากแล้วก็คาดหวังกับเรามากแม่ก็จะติวหนังสือเราตั้งแต่เด็กเราก็ตอบไม่ได้แล้วแม่ก็จะบอกเราว่าโง่ในหัวผมก็จะมีแต่คำว่าโง่ของแม่จนกระทั่งผมโตมาเนี่ยครับมันเป็นบาดแผลครับผมยอมรับเลยเพราะว่าผมก็ถูกผ่านการโค้ชมามันทำให้ผมรู้ว่าการที่แม่พูดแบบนั้นทำแบบนั้นมันเลยมีแพชชั่นทำให้ผมอยากจะทำให้แม่ภาคภูมิใจในตัวผมตลอดเวลาพอดีคุณผู้ฟังอาจจะไม่ทราบแม่ผมเพิ่งเสียไปเมื่อไม่นานมานี้ครับ100 วันครับนี้เป็นวันครบ100 วันแม่ผมอ๋อครับขอแสดงความเสียใจด้วยขอบคุณครับอาจารย์วันที่ผมจัดงานศพแม่เสร็จ3-4-5 วันนะครับแล้วก็ได้กลับบ้านตัวเองคือแบบวันนั้นอ่ะตอนที่ช่วงมีงานก็นอนกับพ่อครับอาจารย์พอวันที่จัดเสร็จกลับมาบ้านตัวเองแล้วปิดประตูแล้วก็ซุดตัวลงไปนั่งเป็นวันแรกที่ผมได้เสียใจกับการสูญเสียของแม่อย่างจริงๆอ่ะเพราะมันไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแล้วตอนนั้นอ่ะมันอยู่ที่งานมันต้องคิดเรื่องงานตลอดต้องดูแลแล้วผมก็พบว่าชีวิตผมจะไปยังไงต่อเพราะผมไม่มีคนที่มาคอยคอนโทรลผมอ่ะคือไม่มีแม่ที่คอยมาสั่งการแล้วว่าผมก็ถามตัวเองว่าแล้วทุกอย่างในชีวิตที่ผมทำไปอ่ะผมจะทำไปให้ใครอ่ะนั่นคือให้ฉายภาพให้เห็นว่าแม่มีอิทธิพลกับเรามากๆเราก็เลยเนี่ยพยายามทำทุกอย่างรวมถึงคาดหวังในตัวแม่จนมันเกิดการทะเลาะกันแล้วก็เลยผมก็หนีออกจากบ้านผมก็คือผมคิดในใจเลยว่าแม่ผมตายแล้วครับเวลาใครถามผมบอกเลยว่าแม่ผมตายแล้วแต่ผมเรียนเรื่องการฟังไม่รู้ผมคิดยังไงผมอาจจะอยากท้าทายด้วยมั้งครับว่าถ้ามันเจ๋งจริงอ่ะมันจะต้องแบบไอ้รอยร้าวหรือไอ้ตรงที่มันแตกตรงนี้มันจะต้องประสานกลับมาได้ซึ่งจริงผมไม่ได้ทำไปด้วยความเชื่อนะครับอาจารย์ตอนที่ผมไปเรียนกับอาจารย์ผมไม่ได้ทำไปด้วยความเชื่อผมทำไปด้วยความรู้สึกท้าทายมากกว่าแต่ผลมันออกมามันแบบมันเหมือนยางยืดอะมันดึงเราไปอยู่แบบโอ้เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยกลายเป็นแพชชั่นครับเพราะว่ามันได้เข้าใจแม่มากขึ้นมันได้โอ้แล้วมันมีอีกหลายอย่างเดี๋ยวเราจะแชร์กันต่อไปว่าการฟังเนี่ยมันช่วยแม่กับพ่อในช่วงวาระสุดท้ายของแม่มากๆด้วยนี่ก็เป็นเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุเหมือนกันครับฮะครับก็ขออนุญาตรีแคปให้กับผู้ฟังที่เพิ่งเข้ามาในห้องหน่อยนะฮะครับผมก็อันนี้เป็นภูมิคุ้มใจคลับนะครับพูดเรื่องหลักๆโดยคอนเซปต์รวมก็เป็นเรื่องของความสุขที่เกิดขึ้นจากภายในจากการที่เรารู้จักตัวเองเห็นความเชื่อมโยงกับคนอื่นนะครับซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์เรื่องของภูมิคุ้มใจนะครับแล้วก็เราก็พยายามให้มันมีเนื้อหาที่มันหลากหลายนะครับอย่างพรุ่งนี้ก็จะเป็น address เรื่องครอบครัวนะครับวันนี้เนี่ยได้คุณบอมมาครับผม
บอมเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสนใจในการดูแลเรื่องผู้สูงอายุนะฮะซึ่งผมคิดว่าก็เป็นกลุ่มงานที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับเราก็ได้เรียนรู้มายังไงก็ได้ลองถามประวัติดูครับบอมก็บอกว่าเดิมทีเนี่ยความสัมพันธ์กับคุณแม่เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ได้เรื่องการฟังเนี่ยเข้าไปแก้ปัญหาไปโซฟโจทย์ตรงนี้ ครับเล่ามาถึงตรงนี้แล้วตอนที่เราไปฟังเนี่ยทำยังไงกับคุณแม่ครับ ตอนที่เราไปฟังมันง่ายหรือมันยากยังไงช่วงต้นๆเพราะว่าคือแม่ก็ยังคงมี perception มีมุมมองกับเราแบบเดิมๆอยู่ก่อนใช่ไหมช่วงแรกครับคือผมขอทบทวนความรู้สึกช่วงนั้นก่อนครับอาจารย์ตอนนั้นเนี่ยผมไปด้วยความรู้สึกเหมือนผมไม่เชื่อเรื่องการฟังอาจารย์ในใจเนี่ยมันก็ไปด้วยความรู้สึกท้าทายผมไม่ได้คิดถึงตัวเองผมคิดแต่แบบผมอยากจะท้าทายแล้วผมก็อยากจะไปบอกกับคนที่สอนผมว่าไม่เห็นมันจะเวิร์กเลยอะไรอย่างเงี้ยครับในใจผมนะครับผมคิดอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วผมก็ไม่ได้คาดหวังด้วยผมไม่ได้คาดหวังเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าแบบผมไม่ได้อยากได้อะไรอ่ะผมแค่อยากพิสูจน์ว่ามันไม่เวิร์กจริงๆไปทางนั้นเลยแต่ว่าพอไปนั่งเนี่ยพอแม่กำลังทำกับข้าวตั้งโต๊ะมื้อเที่ยงหน้าบ้านผมก็แม่ก็ถามว่ากินข้าวมาหรือยังแม่ก็คือแม่ครับแม่ก็ไม่ได้อะไรกับเราแม่ก็หายไปนานก็มาแล้วเหรอเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมานั่งกินข้าวด้วยกันกินซักอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งอยู่กับพ่อพอนั่งปุ๊บแม่เขาตั้งโต๊ะเสร็จเขาก็เริ่มผมเรียกว่าด่าแล้วกันนะครับเรียกภาษาแบบคือจริงๆเขาก็ไม่ได้ด่านั่นแหละเขาด่าเงี้ยเขาก็พูดไปเลยปุ๊บใส่ปกติมันไม่เคยเกิน2 คำผมก็สวนแล้วครับแต่ว่าวันนั้นอ่ะคือวันที่เราอยากพิสูจน์เรื่องการฟังเราไม่ได้อยากคืนดีกับแม่ครับอาจารย์เป้าหมายผมคือพิชิตเรื่องการฟังให้ได้ผมจะโค่นการฟังให้ได้ก็เลยแบบได้เดี๋ยวจะฟังแล้วก็เลยพบว่าระหว่างที่เราฟังเรายึดการฟังเป็นหลักแล้วเราไม่ต้องการจะเอาชนะแม่เนี่ยผมก็เลยไม่เถียงพอไม่เถียงเนี่ยเฮ้ยมันก็มีผลบางอย่างคือแบบผมมีสติอยู่กับตัวเองครับเพราะแบบผมก็รู้สึกว่าภูเขาไฟในใจมันกำลังระเบิดมันระเบิดพวยพุ่งเหมือนตัวจะแตกหูแดงหน้าแดงแล้วเหมือนเราแบบคือถ้าเกิดถามว่ามีสตินี่เป็นยังไงอ่ะตอนนั้นนะผมว่าผมรู้แล้วผมรู้แล้วว่าแบบตัวเองมีสติคือเป็นยังไงคือแบบโกรธมากมันวูบมันเห็นความเปลี่ยนแปลงเหมือนโลกทั้งโลกเนี่ยมันอยู่แค่ตัวเรามันมีปฏิกิริยาตลอดเวลาตีกันพันละวันไปหมดจนกระทั่งมันสงบอะครับมันผ่านไปเท่าไหร่ไม่รู้อะครับแต่มันสงบแล้วคุณผู้ฟังคิดดูครับอาจารย์คิดดูครับจากที่มันค่อยๆเหมือนเครื่องบินมันขึ้นนะครับแล้วมันก็แลนดิ้งลงอ่ะโดยที่เราไม่หลับอ่ะผมเห็นความเปลี่ยนแปลงเหมือนแบบเหมือนเราดูหนังแล้วมันเห็นครบทุกฤดูผ่านสายตาเราผมเริ่มเฮ้ยผมเริ่มทิ้งเรื่องการฟังไปแล้วไม่อยากจะเอาชนะแล้วผมก็ถามตัวเองว่าอันนี้คืออะไรวะเนี่ยคือแบบประสบการณ์เนี้ยคืออะไรมันแบบน่าสนใจมากแล้วแบบแล้วเวลาผ่านไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าพอรู้ว่ามันสงบแล้วก็เริ่มได้ยินเสียงที่แม่พูดตอนนั้นมันอยู่กับตัวเองอยู่กับภูเขาไฟพอมันสงบแล้วมันได้ยินเสียงแม่พูดแล้วมันก็อยู่ได้อาจารย์คือไม่มีความรู้สึกอยากจะเอาชนะหรืออยากจะพิสูจน์อยากจะท้าทายแต่มันก็แค่อยู่ตรงนั้นแล้วฟังเขาอันนี้ไม่ได้ท่องเลยนะครับแต่มันเหมือนมันเหมือนคนมันเหนื่อยหรือเปล่าเขาไม่รู้นะครับคือแต่มันก็นั่งแล้วมันก็ฟังพอเราฟังแล้วก็เฮ้ยแม่คิดกับเราอย่างนี้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยครับเฮ้ยเหรอเรื่องที่ผ่านมาแม่มองอย่างนั้นเหรออะไรเงี้ยฟังไปเรื่อยๆมันเริ่มเข้าใจครับมันก็ฟังโดยที่ไม่เถียงเลยเขาก็สนุกสิครับเพราะว่าเขาพูดอยู่คนเดียวมันก็นะครับมันก็ผ่านไปจนถึง
น่าจะสัก2-3 ชั่วโมงเพราะว่าแม่เขาก็ลุกไปทำกับข้าวมื้อเย็นต่อพอดีเป็นสิ่งที่ชีวิตเนี้ยผมจะไม่ลืมเหตุการณ์นี้เลยอ่ะเพราะมันสำคัญกับผมมากจริงๆในด้านคือทุกด้านนะครับทั้งเปลี่ยนผมด้วยแล้วก็เปลี่ยนความเชื่อด้วยอ่ะอยากถอดรหัสหน่อยนึงอ่ะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงไอความแบบภูเขาไฟจะระเบิดตรงนั้น แล้วมันก็เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือผมคิดว่าผู้ฟังจำนวนหนึ่งก็อยากจะรู้อ่ะว่าเวลาแบบเจอคนอื่นเจอผู้ใหญ่เขาแบบว่าบนใส่เนี่ยแล้วแบบภูเขาไฟเราเริ่มปะทุแล้วจะระเบิดแล้วเนี่ยมันพาไปสู่อีกสภาวะหนึ่งได้ยังไงวะเราพอจะถอดรหัสได้ไหมคือผมไม่แน่ใจว่าผมจะตอบตรงคำถามเราค่อยๆ explore กันไปแล้วกันนะครับใช่เนี่ยคุยไปค่อยๆค้นไปคือตอนนั้นน่ะผมมีความรู้สึกว่าภูเขาไฟเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวแทนของความเคยชินของเราปากไวมาปุ๊บโตตอบเลยมาปุ๊บสวนเลยแต่พอเรายั้งเนี่ยเรายั้งปุ๊บแล้วเราไม่ค่อยเนี่ยมันเหมือนไปติดอะไรมันไปติดอยู่สักอย่างนึงครับอารมณ์มันไม่ได้ถูกระบายออกไปมันก็ค้างอยู่ในตัวเราอ่ะพอมันไม่ได้ถูกระบายมันก็แบบมันก็อยู่มันก็กลายเป็นเหมือนแบบเนี่ยมันก็หาทางออกให้ได้เหมือนคนหูแดงหน้าแดงโกรธจนไม่รู้จะทำยังไงครับแสดงว่าต้องอยู่กับไอ้เจ้าสิ่งนี้ได้ใช่ไหมใช่ครับคือผมรู้สึกว่าความต่างขอบคุณอาจารย์มากครับความต่างคือผมอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกตรงนั้นอย่าง100%แทนที่จะไปอยู่กับเหตุผลว่าใครถูกใครผิดหรือจะพูดโต้ตอบอย่างไรผมไม่สนใจเพราะว่ามันเหมือนแบบเฮ้ยมันเกิดขึ้นมันคือผมไม่คาดหวังอย่างที่บอกครับผมไม่คาดหวังจะชนะแม่หรือไม่คาดหวังว่าจะอะไรครับผมอยู่แค่ไอ้เรื่องการฟังและไอ้ก้อนเนี้ยมันเหมือนเรามีความทุกข์ครับเวลาเรามีความทุกข์กับก้อนความทุกข์มันจะใหญ่จนเราแบบมองไม่เห็นทางออกผมว่าก้อนนั้นมันเป็นแบบนี้เลยครับอาจารย์แล้วคือถ้าเกิดอยู่ไปแล้วเราอยู่เป็นมันก็จะเล็กลงนี้ใช่ไหมใช่ครับผมก็เลยผมไม่เชื่อคือมันเหมือนแบบเหตุการณ์นั้นทำให้ผมเลิกอ่านหนังสือธรรมะไปเลยนะครับทำไมอ่ะคือผมรู้สึกว่าเท่าที่ผ่านมาผมอ่านหนังสือธรรมะผมรู้จักแค่ตัวหนังสือแต่วันนั้นอ่ะเป็นวันที่แบบเคยเข้าใจแล้วว่าความเปลี่ยนแปลงคืออะไรอ่ะเข้าใจแล้วคำว่าคือไม่ต้องอธิบายเพราะผมไม่คิดว่าผมจะต้องสอนธรรมะใครอะครับอาจารย์มันก็เลยเพียงพอแล้วกับการที่เราเข้าใจแล้วคำว่าอิทัปปัจจยตาสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิดอ่ะคือเราเข้าใจแล้วอ่ะแต่เราไม่มีความปรารถนาที่จะไปแชร์แบ่งปันกับใครมันก็เลยจบกับผมตรงนั้นว่าแบบอ๋อเฮ้ยเนี่ยนี่คือสิ่งที่แบบเราเคยอ่านเจอในหนังสือธรรมะว่ามันคือสิ่งนี้สติคืออย่างนี้การอยู่ตรงนั้นการอยู่100%การอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เฮ้ยเข้าใจแล้วครับบอมอย่าใส่บาลีเยอะเดี๋ยวคนตกใจอาจารย์ก็ช่วยแปลสิครับไม่เป็นไรแต่ว่าเพราะว่าผมว่าจริงๆแล้วเราเข้าถึงการดูแลคนตรงหน้าเนาะโดยเฉพาะยิ่งผู้สูงวัยได้เนี่ยโดยที่เราไม่ต้องรู้จักบาลีอะไรเลยก็ได้ใช่ไหมใช่ครับใช่ไหมใช่แต่ว่าบอมอยู่ตรงนั้นเนี่ยบอมมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะอยู่คือชิฟเปลี่ยนตัวเองจากเดิมที่มีแบบแผนที่มักจะมาไวก็ไปไวอ่ะใช่ไหมส่งมาแรงก็ตอบกลับไปแรงแต่ว่าอยู่กับมีวิธีอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองครับคือถ้าอาจารย์พูดถึงเรื่องคือไอ้คำว่าอิทัปอะไรที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับเป็นบาลีครับคุณผู้ฟังมันแปลว่าเพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิดเอาเข้าใจง่ายๆคือมันมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนมีคำพูดแบบเท่ๆที่เขาชอบบอกว่าเวลาจะเยียวยาทุกสิ่งนะครับมันก็คล้ายๆกันนะครับคือไอ้ก้อนนะไอ้ภูเขาไฟเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเนี่ยยังไงมันก็ดับเพียงแต่ว่าเราจะปล่อยให้มันดับไปโดยที่เราไม่รู้จักมันหรือเราจะทำความรู้จักมันแต่ผมว่าโชคดีที่ผมเลือกที่จะทำความรู้จักกับไฟลูกนี้มัน
ก็เลยทำให้มันผมไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับมันเหมือนช่วงเวลานั้นน่ะผมดูแลเยียวยาตัวเองก่อน มันทำให้ผมเข้าใจแม่แล้วสามารถที่จะเยียวยาแม่ได้คือ หลังจากนั้นผมไม่ทะเลาะกับแม่เลยนะเพราะผมรู้ว่ามันทุกข์นี่หว่า มันทุกข์นี่นากับไอการที่มันเป็นอย่างเนี้ยเวลาพ่อโกรธอะพ่อผมเป็นคนขี้โมโหมากๆเป็นคนขี้น้อยใจขี้งอนอะไรเงี้ยพ่อขึ้นนี่ขึ้นเลยอะครับผมก็ไม่เถียงพ่อนะครับแล้วก็ไม่ต้องห้ามปากตัวเองด้วยแต่คือมันเหมือนความรู้สึกเนี้ยที่เรารู้แล้วว่าพ่อทุกข์เนี่ยพ่อเป็นยังไงแล้วเราก็ได้บอกเราก็ได้แต่นั่งเงียบๆไม่พูดคำว่าพ่อใจเย็นๆด้วยนะเพราะรู้สึกเลยว่าบางทีไอ้พ่อใจเย็นๆนี้พูดแล้วมันช่วยหรือมันไม่ช่วยช่วยให้เขาโกรธเราหนักยิ่งขึ้นใช่ไหมผมรู้สึกเหมือนกันว่าพอบอกว่าใจเย็นๆนี้คนมักจะไม่ค่อยผู้ใหญ่นี้มักจะไม่ค่อยชอบคำนี้ทำนองนี้เนาะใช่ไหมจริงๆก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่ทุกคนแหละใช่ไหมใช่ครับมันเหมือนไปบอกเขาว่าแกกำลังลืมตัวอยู่นะมันเหมือนเราไปตำหนิเขานะครับคำว่าใจเย็นๆเนี่ยครับแต่ในทางกลับกันถ้าเราเย็นได้อ่ะเขาก็จะเย็นกับเราครับมันก็เลยน่าสนใจว่าแทนที่จะออกมาเป็นคำพูดแต่ว่าเราทำให้มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองเลยครับเนี่ยครับไอ้ตัวภูเขาไฟมันก็เลยทำให้ผมแบบเหมือนรู้แล้วจะดูแลตัวเองดูแลไอ้ความรู้สึกข้างในยังไงเนี่ยก็เราก็เชื่อมโยงกับเขาได้ว่าอ๋อมันก็มนุษย์เหมือนกันเขาก็ไม่น่าจะต่างกับเราเท่าไหร่มั้งก็รอให้มันสงบอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคก็ผมคิดว่าไอ้บทสั้นๆบทนี้เนาะเรื่องการดูแลว่าอยู่กับแม่แล้วก็เกิดการเปลี่ยนผ่านสภาวะของเรากับแม่กับพ่อเนี่ยมันก็น่าสนใจมากๆเลยเนาะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผู้ฟังเนี่ยเขาจะเอาไปทำได้สักแค่ไหนเนาะเขาจะเก็ตสักแค่ไหนเพราะว่าดูเหมือนบอมก็ต้องทำกันบ้านฝึกเรื่องการฟังมาระดับหนึ่งใช่ไหมถึงจะไปทำกับคนข้างหน้าได้อย่างเงี้ยป่ะครับถูกต้องครับอาจารย์จริงๆแล้วอาจารย์เอเชียกับพี่หนุ่มแหละครับก็เคยรวมทั้งพี่น้องเนี่ยก็เคยบอกผมเอาไว้นะครับคุณผู้ฟังว่าแบบการฟังคนใกล้ตัวคือความสัมพันธ์ที่มันเต็มไปด้วยความคาดหวังเนี่ยมันยากที่สุดต้องซ้อมครับต้องซ้อมคือผมไม่ใช่ผีผามแบบไปเลยคือมันโชคดีตรงที่ว่าผมทำงานฟาร์มสุขไอศครีมทำงานกับเด็กๆที่ถูกกระทำรุนแรงด้วยครับแล้วผมก็ได้ใช้การฟังเนี่ยครับไม่ได้ฝึกแต่ว่าใช้กับเด็กบ่อยนะครับเพราะว่าเราอยู่ร่วมกับเขาเนี่ยเราก็จะฟังเขาว่าเขาเจออะไรมานู่นนี่นั่นเงี้ยครับก็ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามันเนี่ยเราทำหน้าที่เรารู้สึกมีความสุขและที่เห็นเขาได้พูดออกมามันก็เลยได้ฝึกครับคือเราเริ่มรู้จักการฟังแล้วครับอาจารย์ว่าฟังเป็นยังไงแต่ว่าตอนนั้นผมก็ฟังอย่างเดียวนะครับผมยังจับประเด็นไม่เป็นเลยก็ฟังเฉยๆถามโต้ตอบไม่ค่อยได้ครับผมขออนุญาตกดกรอไปข้างหน้าหน่อยไปนี่เนาะว่าช่วงนี้บอมก็มีกิจกรรมทั้งช่วงนี้แล้วก็ช่วงที่ผ่านมามีกิจกรรมไปจัดวงพูดคุยกับผู้สูงวัยดีอยู่ค่อนข้างเยอะเลยเนาะใช่ไหมมีเป็นแบบว่าผมแบบว่าเรียนรัดเลยมีข้อสรุปให้กับพวกเราคนฟังหน่อยไหมว่าแบบว่ามันจะดูแลยังไงผู้สูงวัยเนี่ยอาจารย์ข้ามเร็วมากโอเคครับผมหรืออาจจะเริ่มเล่าตัวอย่างกิจกรรมก่อนก็ได้นะใช่ไหมเราไปจัดวงแล้วก็แบบว่ามีผู้สูงวัยเข้ามารวมกันมีหลายรูปแบบบางรูปแบบก็จะเป็นแบบเขามีชมรมมีคลับของชมรมผู้สูงวัยของอำเภอของตำบลอะไรอยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับผมคิดว่าถ้าเราพูดคำกว้างๆว่าการดูแลผู้สูงวัยกับการดูแลผู้สูงวัยในบ้านคือพ่อแม่เราหรือปู่ย่าตายายเราต่างกันต่างกันนะครับรายละเอียดต่างกันอย่างผมเนี่ยผมอยู่กับพ่อแม่อย่างตอนนี้ผมอยู่แต่กับคุณพ่อเนี่ยก็ต่างกับการที่ผมอยู่กับพี่ๆไม่เหมือนกันเลยอยู่กับพี่ๆเนี่ยผมก็จะคำนึงแค่ว่าเหมือนแบบคำนึงแค่ว่าทุกผู้สูงอายุพื้นฐานแล้วทุกคนเหงาครับให้ทุกคนคิดไว้เลยครับว่า1ผู้สูงอายุเหงา2ผู้สูงอายุเนี่ยมีความกังวลในเรื่องความถดถอยทางร่างกายของตัวเองในทุกๆด้าน3
คือคือเราไม่เข้าใจเรื่องนี้หรอกครับ เพราะว่าวันเนี้ยเรายังเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนตามใจของเราได้ แต่ผู้สูงอายุเนี่ยคือเขาสูงอายุนี่คือ60ขึ้นนะครับไม่นับ50ยังไม่นะครับอย่างพอเขาแบบร่างกายเขาแบบมีเจ็บนู่นเจ็บนี่แบบตื่นมาก็โอดโอยอย่างเงี้ยครับแล้วก็สภาพจิตใจมันก็ถดถอยเพราะวันหนึ่งมันอยู่แต่กับเรื่องเจ็บป่วยแล้วก็ต้องพึ่งพาคนอื่นเนี่ยคือสิ่งที่พวกเราจะไม่เข้าใจว่ามันหดหู่เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าผู้สูงอายุจะชอบเรื่องสนุกโอเคเพราะชีวิตมันแบบมันไม่มีอะไรสดใสแล้วมันอยู่ไปมันก็เห็นแต่ร่างกายมันถดถอยลงวันนี้นัดหมอนี้พรุ่งนี้นัดหมอนั้นอันนั้นกินยานี้อันนี้กินยานั้นอันต่อมาคือผู้สูงอายุเกรงใจลูกผู้สูงทุกคนเกรงใจลูกครับอันนี้ก็จริงเพราะว่าผมโทรคุยกับแม่ทีไรก่อนจะวางหูเนี่ยแม่เขาจะพูดประโยคทำนองว่าเอาเท่านี้ละเดี๋ยวจะได้ไม่รบกวนเราเกือบจะทุกครั้งเลยทั้งที่แบบบางทีแบบคุยกันไม่ถึง5 นาทีเขาก็พูดคำนี้หรือว่าไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนกลางวันหรือตอนเย็นเขาก็จะพูดทำนองจริงไลน์เนี่ยครับ100 ทั้ง 100ไม่มีกล้าถามลูกทุกคนเนี่ยทำไมผู้สูงอายุถึงชอบเข้ากิจกรรมใช้ไลน์เพราะไม่กล้าถามลูกหมายความว่ายังไงไม่กล้าถามคือสมมุติว่าเขาอยากจะใช้ไลน์เป็นเนี่ยครับลูกทุกคนเนี่ยใช้ไลน์เป็นอยู่แล้ว แต่เขาไม่กล้าถามว่าเนี่ยใช้ยังไงสอนแม่หน่อยสิสอนพ่อหน่อยสิก็เลยต้องไปเล่นกันนอกบ้านไปเรียนกิจกรรมการสอนใช้ไลน์แต่เขาไม่กล้าถามลูกเขาก็จะบอกว่าเขาเหนื่อยแล้วให้เขาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ครับคือถ้าเรารู้เหล่านี้การอยู่นอกบ้านเนี่ยผมก็จะโอเคอย่างเช่นพอเรารู้แล้วว่าเขาจำไม่ค่อยได้แล้วเขาถดถอยก็จะรู้ทำใจว่าเขาจะพูดจาวกวนเราก็จะค่อยๆจับประเด็นเขาแล้วสะท้อนกลับไปอันนี้ไหมครับแม่อันนี้ใช่ไหมครับพี่ประมาณนี้ใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็รู้ว่าเขาไม่ค่อยได้ยินเราก็จะต้องมีเทคนิคพูดตรงๆหน้าให้เขาเห็นปากเราด้วยอย่าไปพูดข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมก็จะเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ซึ่งไอ้รายละเอียดเล็กน้อยเหล่านี้มันไปใช้กับพ่อได้แต่ประเด็นในการดูแลพ่อเนี่ยมันก็ต่างกันไปนะครับโอเคผมถอยกลับไปหน่อยนึงเมื่อกี้บอมบอกว่าผู้สูงวัยเนี่ยเขาจะมีลักษณะอย่างไรบ้าง1คือเหงาใช่ไหมเขา2คือเขากังวลกับการถดถอยในทุกๆด้านทั้งกายทั้งใจแล้วก็อะไรอีกอันนึงคือหดหู่ป่ะก็หดหู่เนี่ยมันอยู่ในข้อ2ครับคือความเปลี่ยนแปลงทางกายมันส่งผลทุกอย่างนะครับต่อสุขภาพจิตโดยอันที่3เนี่ยก็คือสำหรับโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะเกรงใจลูกโอเคโอเคอันนี้คือพื้นฐานที่แทบจะทุกคนที่ผมเจอมาเนี่ยจะมีเหมือนกันหมดคุณแม่ผมก็เป็นเหมือนกันใช่อันนี้ยืนยันอีก1 รายครับคือนอกจากว่านิสัยพื้นฐานเขาเป็นคนอาจจะเป็นคนโผงผางเป็นคนสงบเป็นคนอะไรเงี้ยแต่ว่าพื้นฐานในใจเขาจะแบกรับสิ่งเหล่านี้เอาไว้ในใจเสมออยู่ที่ว่าจะมีพฤติกรรมออกมาอย่างไรแล้วด้วยความที่เวลามีจำกัดนะผมอยากจะไปที่นี่เลยว่าแล้วดูแลผู้สูงวัยในบ้านเมื่อกี้บอมบอกนะว่ามันต่างกันเนาะเราดูแลผู้สูงวัยข้างนอกบ้านกับในบ้านนี่มันต่างกันแล้วในบ้านเนี่ยยังไงนอกเหนือจากเราตระหนักจำเราแบบว่ารู้อยู่แก่ใจไม่ใช่รู้แก่เขาเรียกอะไรเตือนตัวเองบอกตัวเองอยู่เสมอว่าเขามีคุณภาพแบบนี้นะก็คือเหงากังวลปวดหูแล้วก็เกรงใจเราอยู่แล้วเนี่ยทำยังไงผมคิดว่าอย่างแรกเลยครับคือให้เชื่อมั่นก่อนผมจะเริ่มจากความเชื่อมั่นว่าแบบพ่ออย่างผมดูแลพ่ออย่างนี้เชื่อมั่นว่าพ่อกับแม่เนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงได้เขาเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้เป็นคนนิสัยอย่างนี้ตลอดมาหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าอย่างผมเจอแม่เนี่ยแรกๆแม่เป็นคนขี้บ่นเป็นคนชอบดุด่าตำหนิผมตลอดเวลาผมก็ไปด้วยความเชื่อที่บอกว่าเนี่ยมันเป็นแค่นิสัยแต่มันไม่ใช่แม่เรามันเปลี่ยนได้แล้วแน่นอนว่าบางครั้งเนี่ยผมอาจจะแบบฟังแม่ได้ไม่เต็มร้อยผมก็บอกว่ามันก็ไม่ได้ผมเหนื่อยทุกวันหรอกบางวันผมก็ทำได้ดีกว่านี้คือเชื่อทั้งผู้ใหญ่
พ่อแม่เรา อ่าฮะ แล้วก็เชื่อในตัวเราด้วยผมว่าข้อเนี้ยผมตั้งเป็นข้อแรกเลยเพราะข้อหลังๆเนี่ยเกิดมันมีอะไรพลาดมากลับมาข้อแรกก่อน กลับมาข้อแรกใช่ครับอันนี้คือเชื่อมันคล้ายๆกับเราใช้กับทุกความสัมพันธ์เลยนะครับ คือเชื่อมั่นในศักยภาพของคนที่เราไปดูแลแล้วก็เชื่อมั่นอาจจะเป็นมิตรกับตัวเองเนาะอาจารย์อาจจะแบบเชื่อมั่นในตัวเราว่าเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ครับ อันนี้อันแรกผมตั้งธงไว้ก่อนอันต่อมาก็คือเป็นเรื่องของการเอาใจเขามาใส่ใจเราครับเอาใจเขาเนี่ยมันก็เป็นเหมือนที่เมื่อกี้ที่ผมพูดแหละครับ2-3 ข้อให้เขารู้ว่าเขาเนี่ยมีสิ่งที่เขาต้องแบกรับอยู่ทั้งด้านอารมณ์ทั้งด้านร่างกายนะครับให้เรารู้ว่าเขาเจ็บนะเขากลัวนะเขาหงุดหงิดนะให้เราเข้าใจไว้นะครับอันต่อมาเนี่ยสำหรับที่บ้านเนี่ยผมแนะนำให้สังเกตครับการสังเกตเป็นสิ่งที่ช่วยได้มากๆเลยเพราะว่าบางคนก็เทคแคร์ซะมากเกินไปจนพ่อแม่เนี่ยกล้ามเนื้อไม่ต้องกระดิกตัวอะไรเลยใช่กล้ามเนื้ออ่อนแรงไปเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้สังเกตเพราะการสังเกตจะมีประโยชน์มากๆเช่นสมมุติว่าพ่อเราเป็นคนชอบอ่านหนังสือธรรมะแล้ววันหนึ่งเขาเกิดไม่อ่านขึ้นมาเนี่ยผิดปกติแล้วเราก็จะต้องแบบเข้าไปพูดคุยแหละใช่ไหมครับหรือเขาเคยส่งไลน์ให้เราทีๆวันหนึ่งเขาไม่ส่งอันนี้ผิดปกติละหรือแม้กระทั่งเรามองดูใบหน้าเขามุมปากตกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนี่ยเราจะเริ่มสัญญาณแต่ถ้าเกิดเราไปถามเขาสบายดีไหมเนี่ยเขาบอกเราสบายอยู่แล้วอันนี้ก็จริงเนาะซึ่งมันก็เป็นมันโยงกับเรื่องการให้เวลาแหละเนาะใช่ไหมเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้เวลาแล้วก็ถามเอาเร็วดีใช่ครับแล้วเขาไม่จะตอบแบบเดิมๆเนี่ยใช่ไหมใช่เพราะว่าการสังเกตเนี่ยจะช่วยในการดูแลได้มากเลยครับเช่นสมมุติว่าผมไปบอกคุณผู้ฟังว่าการดูแลผู้สูงอายุนะครับคือเข้าไปบีบนวดปรากฏคุณพ่อคุณแม่เราไม่ชอบการถูกไม่ชอบบีบนวดใช่เจ็บใช่จะไปบีบนวดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคใช่ผมก็มีคุณอาที่เพิ่งเสียไปเหมือนกันแกก็เนี่ยแหละเป็นคนที่ไม่ชอบบีบนวดไปเข้าไปก่อนนี่แกแบบว่าผลักเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับสังเกตครับข้อนี้สำคัญมากครับสังเกตข้อที่2ข้อที่3นะจริงๆแล้วใช่ไหมครับสังเกตดูว่าเขาเคลื่อนไหวยังไงแปลกไปไหมลุกนั่งเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บางทีอยู่สังเกตแล้วเราก็อยู่ห่างๆถ้าเกิดเขาต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเราก็ค่อยเข้าไปแต่จริงๆก็มีทริคนะครับถ้าสมมติว่าเป็นผู้สูงอายุมากๆเนี้ยเข้านี่อย่าเข้าด้านข้างหรือเข้าด้านหลังนะครับให้เข้าด้านหน้าให้เขาเห็นเราในระยะไกลๆแล้วค่อยเดินตามนั้นเลยเหรอจริงครับจริงเขาตกใจนะครับอาจารย์อยู่ๆจะโผล่เข้าไปแบบเขาก็แบบคือเพราะว่าเขากลัวอยู่แล้วครับอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เห็นจากไกลๆเลยว่าอ๋อเรากำลังจะเดินเข้าไปนะอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาคุยนี่ยังไม่ควรจะคุยใกล้ๆเลยนะครับเพราะเขาจะอึดอัดแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ทุกคนขึ้นอยู่กับบุคคลใช่ครับใช่ไหมทุกคนจะเป็นใช่ครับแต่โดยส่วนรวมแล้วเนี่ยก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมได้เรียนรู้จากผู้ดูแลผู้สูงอายุตามเนสซอรี่เพราะว่าผมก็ไปหาความรู้มาว่าอ๋อเนี่ยเวลาเราจะต้องดูแลเห็นบางทีแบบเขาพูดไม่ได้ยินจะต้องทำยังไงแล้วก็จะบอกว่าให้ไปพูดข้างหูนะแล้วก็ค่อยขยับหน้ามาตรงข้างหน้าให้เขาเห็นว่าเราพูดกับเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการสังเกตนะครับเมื่อกี้บอมพูดข้อหนึ่งคือเชื่อมั่นเนาะเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเราว่าเราทำได้เชื่อมั่นในศักยภาพคนตรงหน้าที่เราดูแลว่าเขาก็เปลี่ยนแปลงได้เขาสามารถดีขึ้นได้เนี่ยเนาะแล้วก็อันที่2ที่บอมบอกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยอันนี้หมายถึงว่าตระหนักรู้ในคุณภาพ 3-4 ข้อที่เราพูดถึงตอนแรกหรือเปล่าหรือมีอะไรมากไปกว่านั้นโอเคนั่นคือประเด็นเหล่านั้นโอเคครับผมแล้วข้อ3ก็คือสังเกตเนาะสังเกตใช่ครับก็จะได้เห็นแบบแผนว่าเขาเป็นคนแบบไหนชอบอะไรไม่ชอบอะไรเนาะก็สามารถที่จะดูแลได้ตรงกับความต้องการความชอบของเขาหรือเวลาถ้าเกิดเขามีการเปลี่ยนแปลงปกติชอบทำแบบนี้วันนี้ไม่ทำแบบนี้ก็จะได้เข้าไปดูแลได้ถูก
ใช่ปะ ครับใช่ครับส่วน ทีนี้ จริงๆอ่ะ ถ้าโอเคเชิญข้อสุดท้ายถ้าจะมีนะครับจริงๆ3 ข้อเนี่ยใช้ได้ แต่คิดว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยอ่ะก็คือเรื่องการสื่อสารครับ อือฮึ ข้อที่เหลือเนี่ยเป็นเรื่องการสื่อสารแล้วครับอาจารย์ ยังไงก็เช่นก็ต้องรู้จักฟังอันเนี้ยเราควรที่จะในฐานะถ้าเราอยากจะดูแลเขาเนี่ยเราก็ต้องไปรู้จักวิธีการฟังอย่างตั้งใจฟังอย่างลึกซึ้งการสนทนาการใช้โทนเสียงภาษากายวัฒนภาษาเหล่านี้สำคัญหมดในการสื่อสารครับในการดูแลทีนี้ผมลองถามโจทย์ยากๆหน่อยหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าเขามีพฤติกรรมอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเขาอ่ะครับแต่ว่าเขาชอบทำอ่ะเราจะทำยังไงดีอ่ะเช่นตัวอย่างนะที่มักจะผมว่าหลายครอบครัวก็จะมีเลยเนี่ยผู้สูงวัยที่ป่วยเนาะเป็นโรคเบาหวานชอบกินน้ำตาลชอบกินมันอะไรอย่างเงี้ยเบาหวานนี่พ่อผมเลยอาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกนะครับ แต่ว่าสำหรับพ่อผมเนี่ยผมแชร์เรื่องของพ่อนะครับผมก็จะบอกพ่อตรงๆว่าพ่อบอมไม่ห้ามนะคือยิ่งแม่เสียเนี่ยผมไม่ห้ามพ่อเลยเพราะว่าตอนที่แม่อยู่พ่อแอบไปกินไอติมขนมของหวานนอกบ้านน้ำตาลหนักกว่าเดิมนะครับแล้วพอแม่เสียผมบอกว่าพ่อบอมไม่ห้ามนะเพราะบอมรู้ว่ามันเป็นความสุขของพ่อบอมอยากให้พ่อมีความสุขพ่อกินพ่อเต็มที่เลยแต่เราต้องตกลงกันก่อนนะว่ามันเป็นสิ่งที่พ่ออยากจะทำจริงๆแล้วพ่อรู้นะว่าผลมันจะเป็นยังไงคือผมพูดแค่นี้ผมไม่ได้บอกเลยพ่อตัดขาผมไม่มีเวลามาดูอะไรอย่างเงี้ยผมไม่พูดเลยนะนะคนมักจะชอบนะเนี่ยเดี๋ยวตัดขาไปใครจะมาดูแลใช่ไหมอันนี้นี่เป็นแบบแพทเทิร์นที่ผมได้ยินหลายครอบครัวพูดมากเลยครับผมแค่บอกพ่อว่าผมรักพ่อและผมเป็นห่วงพ่อนะแมสเสจผมเนี่ยแค่นี้เลยว่าผมรักพ่อและผมเป็นห่วงพ่อนะผมบอกแค่นั้นเลยแล้วผมก็พูดอย่างที่บอกครับแล้วพ่อเขาก็ค่อยๆลดน้ำตาลลงนะครับพ่อเขาน้ำตาลขึ้นเพราะเขาชอบกินพวกขนมปังชอบกินไอติมอะไรอย่างเงี้ยครับเสร็จแล้วเนี่ยหลังๆน้ำตาลเขาก็ลดลงเพราะเหมือนเขาก็ดูแลตัวเองได้โดยที่เราแบบไม่ต้องไปแบบยกมาข่มเขาว่าแบบมันจะเดือดร้อนคือเขารู้อ่ะเขาเป็นพ่อผมว่าเขารู้หมดนะรู้ว่าผมเองอะไรเงี้ยครับอันนี้ผมก็เลยคิดว่าผมหลุดประเด็นช่วงสุดท้ายไปที่บอมบอกว่าแน่นอนนะคอนเซปต์หลักมันคือแบบว่าบอกว่าผมรักพ่อผมเป็นห่วงพ่อเนาะพ่ออันนี้เป็นเมสเสจที่เราอยากจะบอกนะแต่พอเป็นรูปธรรมที่เราไปคุยกันเนี่ยบอกว่าผมไม่ห้ามนะเพราะผมรู้ว่ามันเป็นความสุขของพ่อแล้วมันมีอะไรต่อนะหลังจากนั้นหนีป่ะก็คือเราบอกความตั้งใจเราก่อนเนาะครับว่าเราจะบอกเขายังไงว่าเรารักและเราเป็นห่วงเขาผมก็พูดไปส่วนข้างหลังนี่ก็เป็นเหมือนทำความเข้าใจร่วมกันผมบอกความรู้สึกไปก่อนแล้วก็ทำความเข้าใจร่วมกันโอ้อันนี้นี่จะว่าแบบว่า textbook lesson นะเป็นแบบว่าเป็นบทเรียนแบบว่าชั้นครูแบบว่าที่เวลาถอดจากทฤษฎีนี่คืออย่างนี้เลยนะรูปธรรมมันเป็นแบบนี้เนาะดีครับผมได้ความรู้เยอะเลยท่านผู้ฟังถ้ามีท่านไหนอยากจะแบ่งปันนะครับหรือว่าอยากจะถามนะอยากจะแชร์เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยสามารถยกมือได้นะครับเดี๋ยวชวนขึ้นมาแบ่งปันร่วมกัน โอ้ดีมากเลยนะครับบอมขอบคุณมากเลยวันนี้แบบว่าผมว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งในคนที่สนใจแบบว่าใส่ใจเรื่องการดูแลที่บ้านนะผมวันนี้ยังได้เรียนรู้เยอะมากเลยผมก็ได้จากอาจารย์กับพี่หนุ่มไม่ใช่เหรอครับแต่แหมว่าพอมันเป็นคนไปปฏิบัตินะเอาเรื่องมาถอนนี่มันดีงามมากเลยจริงๆด้วยครับคุณผู้ฟังจริงๆผมมาเรียนรู้จากทั้งอาจารย์และพี่หนุ่มแต่ว่าพอเราไปใช้จริงๆมันเหมือนแบบมันต้องเป็นของเราแล้วเราคือเราได้ความรู้มาก็จริงแต่พอเราใช้ผิดหรือเราเรียกว่าอะไรความพร้อมเราไม่มีครับมันก็จะไปอีกทางนึง
อืม เพราะว่าอย่างแม่เนี่ยครับ หลังๆเนี่ยคือแม่กับพ่อเขาชอบทะเลาะกันนะเขาอยู่กันมานาน หลังๆเนี่ยเขาก็พยายามฟังพ่อมากเลย คือผมไม่ได้สอนเรื่องการฟังเลยแต่ว่าเขาก็ฟังพ่อได้เขาก็นั่งฟังนะแล้วก็พอเขาฟังมากๆเขาดาวเขาแบบมีจิตตกเขาก็มาคุยกับเราเขาก็มาส่งให้เราต่อแล้วเขาก็รู้ด้วยนะว่าพูดกับเราได้เขาก็แบบมานั่งเนี่ยบอมว่างไหมลูกถามเลยนะบอมว่างไหมลูกว่างแน่เดี๋ยวผมจัดการเรื่องนี้แป๊บนึงอะไรเงี้ยจัดการเสร็จปุ๊บนั่งฟังรู้เลยเขาก็แบบโอเคแม่โอเคไหมอะไรเงี้ยครับประมาณนี้คุยแล้วเขาก็สบายใจขึ้นดูเหมือนหลังๆนี่เราจะไม่ค่อยได้สอนพ่อสอนแม่อะไรสักเท่าไหร่แล้วใช่ไหมจริงๆผมไม่กล้าสอนเลยครับ เพราะว่าเอาจริงๆนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่า ก่อนที่จะมีเรื่องที่ผมเล่าให้คุณผู้ฟังฟังเรื่องไอ้ภูเขาไฟระเบิดผมไม่เคยสนใจดูแลพ่อแม่เลยนะครับผมไม่ใช่ลูกที่ดีเลยเพราะอย่าลืมว่าผมหนีออกจากบ้านด้วยนะครับคือแล้วผมพูดได้เลยว่าผมเคยเกลียดแม่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่สอนเขาเลยเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขารู้อะไรบ้างคือผมจะรู้สึกว่าผมโง่ที่สุดในบ้านพ่อกับแม่รู้เยอะกว่าเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้สอนแต่ว่าเรามีความอยากเป็นลูกตอนหลังๆนะครับผมมีความรู้สึกว่าผมอยากเป็นลูกที่ดีให้กับพ่อแม่อยากคืนลูกที่ดี คือชีวิตช่วงท้ายๆเขาควรจะมีลูกที่ดี คนเนี้ยเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมมองตัวเองมากกว่าครับดีจังครับเสริมเรื่องนี้ครับผมว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนคือผู้สูงอายุครับช็อตเทอร์มเมมโมรีเนี่ยมันสูญหายเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ความทรงจำระยะสั้นใช่ความทรงจำที่เพิ่งคุยกันแมปก็ลืมแล้วใช่ครับแต่ว่าสิ่งที่พี่หนูริ่งหรืออาจารย์ทำเนี่ยคือสร้างความรู้สึกดีๆเนี่ยมันจะอยู่กับเขาครับเพราะว่าคนเรานึกถึงสิครับว่าสิ่งที่เราจำได้ในตอนเด็กๆมันล้วนแต่ผูกพันหรือมีความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวโยงทั้งนั้นเลยใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยอะไรอย่างเช่นโมเมนต์ที่พี่นั่งกินทุเรียนกับแม่เชื่อเถอะครับว่ามันมีคุณค่าสำหรับแม่มากหรือแม้กระทั่งที่อาจารย์บอกว่าเนี่ยอะไรเงี้ยคือผมว่าโมเมนต์เหล่านี้คือใช้เวลาดีๆร่วมกันผมว่าถ้าเรารักพ่อแม่เราอาจจะหาวิธีไม่ได้ก็ผมว่านี่เป็นหนึ่งวิธีเลยนะครับคือพยายามสร้างช่วงเวลาดีๆร่วมกันคือไม่ทะเลาะกันแบบเหมือนเป็นทีมเดียวกันกินด้วยกันสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเหล่านี้มันอาจจะเล็กน้อยกับเราแต่สำหรับเขาเนี่ยผมว่ามันคุณค่าแล้วก็ใหญ่นะครับซึ่งถ้าเกิดย้อนไปเรื่องแนวทางที่บอมแนะนำเนาะไอ้สร้างช่วงเวลาดีๆด้วยกันเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเป็นทำอะไรที่เขาไม่ควรจะทำเช่นกินของที่เขาไม่ควรจะกินใช่ไหมแต่ว่ามันจะเราจะรู้ว่าเราจะสร้างช่วงเวลาดีๆด้วยกันได้ยังไงเนี่ยก็จากการทำข้อ3คือสังเกตใช่ไหมสังเกตว่าเขาชอบทำอะไรเป็นแบบแผนในชีวิตของเขาแล้วก็ข้อ4คือสื่อสารใช่ไหมใช่ครับใช่เลยครับจริงๆอย่างพ่อเนี่ยครับเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดเนี้ยว่าไม่ได้บอกไม่ได้มานั่งบอกแบบผมเนี่ยผมก็ถูกแซวนะครับทั้งญาติพี่น้องบ้านในบ้านผมเนี่ยก็แซวเลยว่าเหมือนผมเป็นคนจริงจังแบบต้องมานั่งบอกกันตรงๆแต่ผมก็มีความรู้สึกว่าผมเห็นความเปลี่ยนแปลงของพ่อจากการที่ผมบอกให้เขาได้รับรู้ผมก็สังเกตแล้วผมก็เขินหน่อยก็ให้คนอื่นเขาแบบคือมันเป็นสิ่งดีแล้วเราทำสิ่งดีแล้วทำไมจะต้องไปอายด้วยวะอะไรเงี้ยจะถูกแซวผมคิดอย่างนั้นนะผมก็พูดตลอดแล้วอย่างนั้นเช่นพ่อเนี่ยตั้งแต่ผมไปได้อยู่ใกล้ๆอาจารย์ทำงานร่วมกันเนี่ยก็เป็นผมก็เริ่มกอดพ่อเลยพอผมเรียนรู้5 วิธีแสดงความรักผมกอดพ่อแล้วผมก็กอดพ่อมาตั้งแต่นั้นจนตั้งแต่ก่อนแม่เสียจนแม่เสียทุกวันเนี้ยก่อนออกจากบ้านผมก็กอดพ่อแต่ก่อนไม่ได้กอดแต่ก่อนไม่กอดครับก่อนที่จะแบบภูเขาไฟระเบิดหรืออะไรเนี่ยผมไม่ได้กอดเลยแต่ว่าพอหลังๆคือผมยังจำความรู้สึกครั้งแรกที่ผมกอดพ่อได้พ่อยืนตัวแข็งเอามือแบบเหมือนตัวตรงเป็นเสาธงเงี้ยแล้วผมก็กอดเขาแล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะผมแค่กอดเขาแค่
ผมรู้สึกว่าแค่กูกอดพ่อก็ยากแล้วตอนนั้นน่ะเพราะว่าแบบผู้ชายมันไม่กอดกันน่ะแต่ผมก็แบบกอดพ่อแล้วหลังจากเนี้ยทุกวันเนี้ยก็คือเราก็กอดกันแบบเป็นเรื่องง่ายและนี่อยากจะบอกว่าโมเมนต์อาจจะไม่ต้องไปแอบกินของที่มันห้ามกินก็ได้ที่มันไม่ดีต่อสุขภาพกอดก็ได้นะง่ายสุดเลยฮะครับดีครับตอนนี้มีคุณหมอเปิ้ลมานะครับคุณหมอเปิ้ลที่เป็นผู้มีอะไรคุณูอะไรนะสร้างคุณูประโยชน์คุณูปการให้กับประเทศนะครับ เป็นบุคลากรสุขภาพนะครับ ขอบคุณมากๆในเป็นตัวแทนคนไทยขอบคุณหมอเปิ้ลไว้ณที่นี้ก่อนเลยนะครับค่ะได้ยินไหมคะอาจารย์เอเชียได้ยินครับผมเชิญครับอยากแชร์ค่ะจริงๆคือฟังแล้วรู้สึกประทับใจคุณบอมนะคะก็คิดว่าได้ประโยชน์เยอะจริงๆแต่ว่าอยากแชร์ในอีกมุมนึงคือการที่เราสามารถฟังพ่อแม่ได้เนี่ยมันได้ประโยชน์กับตัวเองด้วยค่ะอยากให้มุมนี้คือสามารถฟังสามารถเข้าใจเขาแล้วเราสามารถสื่อสารในสิ่งที่ตรงกับเราคือถ้าเป็นคือเนื่องจากเป็นคนจีนเนี่ยค่ะวัฒนธรรมการเลี้ยงดูน่าจะเกี่ยวกับวัฒนธรรมด้วยนะคะว่าการเลี้ยงดูของคนจีนเนี่ยคงไม่ค่อยได้มีการสัมผัสหรือว่าการกอดการบอกรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเริ่มมาเรียนรู้เรื่องการฟังแล้วก็ช่วงที่คุณพ่อป่วยจริงๆก็สามารถคุยกันได้แบบเปิดใจอะค่ะหมายถึงว่าบอกคุยกันถึงเรื่องไปถึงเรื่องความตายการเตรียมตัวตายหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราสามารถบอกได้ว่าเรารักท่านแล้วก็แต่ก็ยังไม่ได้เก่งเท่าคุณบอมที่จะแบบบอกชัดๆออกไปก็จะแบบพูดทีเล่นทีจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายคือเราก็สามารถเตรียมตัวในครอบครัวกันได้พอสมควรแล้วพอท่านได้เสียจริงๆเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ติดค้างหรือเราไม่ได้เสียใจที่ไม่ได้บอกออกไปอะค่ะคืออยากให้อยากสนับสนุนให้ทุกคนได้ทำขั้นตอนเหล่านี้แล้วสุดท้ายมันจะกลับมาที่ตัวเองอะค่ะอาจารย์คือทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้ติดค้างเรารู้สึกว่าเราทำในสิ่งที่เราได้ตอบแทนท่านด้วยแล้วก็ทำให้ใจเราไม่ได้รู้สึกผิดกับการที่เราต้องไปเกลียดหรือไปโกรธคือตอนเนี้ยก่อนหน้านี้เคยมีความรู้สึกคล้ายๆคุณบอมตรงที่ว่าเฮ้ยไม่ค่อยภูมิใจเลยอะเกิดมาเป็นลูกพ่อคนนี้รู้สึกผิดมากแต่พอเราได้ฟังได้สื่อสารคือมันมีปมบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนพ่อไม่รักเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราไม่ภูมิใจกับการที่จะเป็นลูกของพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอสุดท้ายว่าถ้าเราได้ฟังกันจริงๆเราได้สื่อสารกันจริงๆเนี่ยมันทำให้ความรู้สึกตรงเนี้ยมันปลดล็อกไปได้แล้วเราก็ได้ทำอะไรบางอย่างให้ท่านก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตได้มันก็จะทำให้มันกลับสิ่งพวกนี้มันกลับมาคืนที่ใจเราด้วยอะค่ะอาจารย์ค่ะดีจังขอบคุณครับมีขอบคุณครับผมคิดว่าคนเก็ตคอนเซปต์คนเข้าใจคอนเซปต์ว่าควรจะได้บอกรักทีนี้มันเขินอะมันยากอะทำยังไงกันนะครับถามหมอเปิ้ลก่อนแล้วกันครับที่ได้บอกกับคุณพ่อเนี่ยเริ่มต้นยังไงอะครับเริ่มต้นบอกเป็นคำพูดก่อนเลยหรือเปล่าไม่อะค่ะคือสัมผัสมากกว่าจากเดิมที่เราไม่เคยกอดไม่เคยสัมผัสหรือไม่เคยจับมืออะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มประคองเขาจูงมือหรืออะไรแบบสัมผัสอะค่ะที่ตัวเองทำนะคะคือสัมผัสประมาณนี้แล้วก็นวดหรืออะไรเงี้ยค่ะพ่อก็ทำหน้าแปลกใจหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆทำทีละน้อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยังไม่ได้ถึงกับว่าบอกรักแบบชัดเจนแต่ก็บอกประมาณว่าเป็นห่วงนะแล้วก็แสดงจากการกระทำของเราอะค่ะก็คือทำงานที่จันทร์แต่ว่ากลับบ้านทุกอาทิตย์ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยไม่เคยกลับบ้านบ่อยขนาดนี้เลยช่วงที่หลังๆที่ท่านเริ่มป่วยแล้วก็ต้องพาไปโรงพยาบาลหรือ follow up อะไรเงี้ยค่ะก็คือจะพยายามทำตัวว่าพาไปทุกครั้งที่หมอนัดเท่าที่เราทำได้ท่านก็เริ่มมองเห็นแล้วว่าเราเป็นห่วงแล้วก็เริ่มค่อยเข้าหากันได้มากขึ้นถามว่าดูแลตลอดหรือเปล่าเนื่องจากภาระหน้าที่มันอยู่ที่ต่างจังหวัดก็อันเนี้ยก็อาจจะเป็นอีกอันนึงที่เราต้องใช้การสื่อสารการพูดคุยเพิ่มเติมค่ะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณพ่อป่วยต้องประคองต้องอะไรเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะมีเหตุผลทางโลกง่ายๆเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรนี่เราจะไปเริ่มแบบว่าถูกเนื้อต้องตัวจับนวดอะไรยังไงมีคำแนะนำไหมครับ
ไม่ว่าจะเป็นบอมหรือว่าคุณหมอเปิ้ลก็ตาม ก็ สำหรับผู้ใหญ่ที่เราไม่เคยสัมผัสอะไร ไม่ค่อยได้เคยสัมผัสอะไรมาก่อน สำหรับบอมเนี่ยครับที่เพิ่งเสียแม่ไปเนี่ย ผมดีใจมากเลยนะครับ ที่ผมก้าวข้ามความกลัวของตัวเองแล้วใช้เวลาเพราะอยู่ๆแม่ก็เป็นมะเร็งระยะ 3 ระยะ 4แล้วก็ไปเลยครับ มีเวลาให้เตรียมตัวน้อยมากแล้ว คือกอดแม่ตอนที่แม่ยืนอยู่ไม่เหมือนกอดแม่ตอนนอนเตียงนะครับ มันคนละแบบเลยอ่ะ แล้วผมยังจำได้เลยว่าการพูดกันคือแม่ผมเป็นอสม.ด้วยหลังๆเนี่ยพอเราทำงานภาคสังคม แม่ก็เริ่มไปทำงานภาคสังคม แล้วผมไม่เคยลังเลเวลาแม่อยู่ต่อหน้าคนอื่นแล้วผมกอดให้คนอื่นเห็นเลยเพราะผมรู้ว่าเขาอะชอบอวดผมบอกแม่ผมกลับแล้วนะมากอดทีเขาก็จะเนี่ยก็เป็นอย่างนี้แหละโตจะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดให้เพื่อนเขาฟังแล้วผมก็ผมก็บอกรู้หรอกอวดนะใช่ไหมอะไรเงี้ยเราก็หยอกเข้าไปอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าแบบเป็นดูแลตัวเองนะแม่อะไรเงี้ยเลยเราก็บอกรักปกติผมคิดว่ามันสิ่งเนี้ยพออาจารย์ถามผมว่าผมก็คิดในมุมของคุณผู้ฟังด้วยนะครับมันน่าจะเป็นเรื่องของการสังเกตไหมอาจารย์ว่ามันมี5 วิธีบอกรักคุณหมอใช้วิธีสัมผัสซึ่งมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดใช่ไหมครับเพราะว่าบางทีบางคนเขาก็ชอบแบบนั้นจริงๆนะผมก็เลยคิดว่าไม่พ้นกับเราในฐานะลูกเราคงต้องสังเกตนะครับว่าพ่อแม่เราชอบแบบไหนอย่างผมเนี่ยพ่อเนี่ยเขาเป็นคนจริงจังมันก็อาจจะเข้าอย่างที่ผมเนี่ยก็คือบอกกันตรงๆไปเลยชอบอย่างเงี้ยตรงเขารับได้ไปบอกอ้อมๆก็อาจจะไม่รู้สัมผัสได้อะไรเงี้ยผมก่อนแล้วผมก็รู้แล้วว่าอ๋อพ่อเขาคือผมก็ได้เช็คตรงที่เวลาเพื่อนมาเขาก็ไปคุยให้เพื่อนฟังผมก็รู้แล้วอ๋อกอดได้อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันหนึ่งก็คืออย่าผลัดวันประกันพรุ่งเนาะการใส่ใจดูแลพ่อแม่เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราและกับเขาด้วยนะไม่ใช่ว่าเขาจะไปก่อนเราเนี่ยจะไปก่อนเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอันแรกอันที่2ก็น่าจะสังเกตครับว่าท่านชอบแบบไหนครับดีจังครับผมขอบคุณหมอเปิ้ลมากๆครับผมฮะก็ตอนนี้6 โมงแล้วครับผมคิดว่าเราน่าจะคุยถึงสัก6:15แล้วกันนะฮะให้เวลาสัก10 นาทีนะครับท่านผู้ฟังผู้ไหนท่านไหนอยากสนใจอยากจะมาร่วมแบ่งปันนะครับมี1 ท่านยกมือขึ้นมานะครับผมเชิญครับสวัสดีครับมอดเตอร์เตอร์ทุกท่านนะครับพี่สมบัติด้วยนะครับครับเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุที่บ้านนะครับก็คือจะพูดถึงเรื่องคุณพ่อนะครับครับคุณพ่อเนี่ยคือมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยมีอสม.ซึ่งเป็นพยาบาลมาที่บ้านแล้วก็ บอกว่าไหนลองถ่ายรูปแบบกอดกันหน่อยซิคือแบบว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยจนอายุเท่านี้ไม่เคยกอดพ่อเลยแล้วก็ไม่เคยคือแบบว่าแสดงความรักหรือว่าแบบจับมือเดินข้ามถนนอะไรแบบนั้นไม่เคยเลยนะครับก็มีตอนนั้นที่บอกว่าพยาบาลบอกว่าให้ไหนลองกอดกันซิจะถ่ายรูปซึ่งหลังจากนั้นนะครับสักระยะหนึ่งเนี่ยแหละแล้วก็คุณพ่อเป็นมะเร็งครับเข้าโรงพยาบาลก็ใช้เวลาคือแบบเสียงมาหายนะครับครับผมครับได้ยินไหมครับฮัลโหลครับผมได้ยินชัดเจนดีนะอาจารย์เหรอครับผมได้ยินงั้นก็อาจจะเป็นของผมโทษทีครับผมงั้นต่อได้เลยครับผมครับก็คือจนกระทั่งคุณพ่อเข้าโรงพยาบาลนะครับประมาณสักน่าจะ2 เดือนครับแล้วก็เสียทีนี้แบบว่าตอนนี้ผมก็มาลองนึกดูนะเราไม่เคยที่จะแสดงความรักอะไรต่อพ่อต่อแม่ที่แบบเป็นการสมมตินะครับเป็นการจับเท้าเป็นการกอดเป็นการหอมแก้มคือไม่เคยเลยครับแล้วแบบพอมาคิดตอนนี้เราก็เสียใจเหมือนกันเนาะว่าทำไมตอนนั้นเราไม่ทำคือตอนนั้นเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่มีอะไรครับ แต่พอเวลาที่ตอนนี้ที่เราเสียไปแล้วแล้วเราอยากจะย้อนเวลากลับไปเนี่ยคือมันไม่สามารถทำได้ครับทีนี้ก็อยากจะบอกของคนที่ยังมีบุพการีเหลืออยู่แล้วกันนะครับ
หรือว่ามีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านที่เราจะต้องดูแลเนี่ยก็เมื่อกี้ครับอย่างที่มอดเรเตอร์ท่านหนึ่งที่บอกว่าไม่รู้เราจะไปก่อนท่านหรือท่านไปก่อนเราเนาะทีนี้ถ้าเรารู้สึกอะไรก็อาจจะต้องแสดงความรักสักอย่างหนึ่งครับแต่ว่าในช่วงนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงเนาะถ้าเราไปกอดไปหอมอะไรเงี้ยคือไม่รู้เราติดโควิดหรือเปล่าเราอาจจะเอาโรคไปให้ผู้สูงอายุก็ได้แล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนแอครับทีนี้ก็อาจจะต้องมีการป้องกันอะไรแบบนี้ด้วยนะครับครับผมอันนี้จริงเลยครับผมคิดว่าช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการ1 ใน 5ภาษารักเนาะเรื่องการสัมผัสนี้อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับจริงครับก็เหลือแค่4ช่องทางแล้วอาจารย์ยังเหลืออีกตั้ง4ช่องทางครับผมงั้นฝากบอมอธิบายคร่าวๆไวๆหน่อยไหมครับคร่าวๆเผื่อว่าบางทีเราอาจจะเดี๋ยวอาจจะเปิดอีกเซสชันนึงเรื่อง5ภาษารักก็ได้เนาะเผื่อว่าคนจะได้มีช่องไว้ก่อนว่าจะไปทำอะไรกับคนที่บ้านผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านได้บ้างครับผมคนสอนผมก็มาทดสอบผมซะอย่างนั้นนะครับ5ช่องทางนะครับช่องทางที่1คือสัมผัสครับก็คือการกอดนี่แหละนะครับช่องทางนี้เป็นอันว่าต้องหยุดใช้ชั่วคราวนะครับในช่วงโควิดช่องทางที่2เนี่ยครับคือการใช้เวลาร่วมกันนะครับเช่นท่านดูทีวีเราก็ดูทีวีกับท่านชวนเราคุยเราก็คุยกับท่านอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ใช้เวลาร่วมกันครับช่องทางที่3เนี่ยครับก็คือช่องทางที่3บอกรักครับก็คือพูดจามันผมใช้ครับคือภาษารักใช้คำพูดใช่ไหมครับช่องทางที่4ซื้อของให้ครับส่วนช่องทางสุดท้ายครับก็คือทำให้นะครับซักผ้าให้จัดบ้านให้นวดให้อะไรอย่างเงี้ยครับก็5ข้อครบไหมครับอาจารย์ผมถูกไหมครับครบครับซึ่งจริงมันมีรายละเอียดเนาะอยู่ในแต่ละอันเลยนะฮะใช่ไหมครับว่าใช้เวลาร่วมกันก็ไม่ใช่แค่ว่าใช้เวลาอยู่ในพื้นที่เดียวกันร่วมกันเนาะหรือว่าเช่นว่าเขาดูทีวีเราดูมือถืออันนี้ก็อาจจะไม่ได้นับว่าเป็นใช้เวลาร่วมกันจริงครับใช่ไหมมันคือเวลาใช้เวลาคุณภาพร่วมกันเนาะครับผมหรือว่าซื้อของให้เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาจาก Shopee Lazada หรือว่าแบบว่ามีแบบว่า3หลัก4หลักขึ้นไปใช่ไหมมันอาจจะเป็นจริงๆแล้วแบบว่าจริงๆมันคือให้ของมากกว่าซื้อของใช่ไหมให้ของแบบอาจจะแบบเด็ดดอกไม้หน้าบ้านในสวนอะไรอย่างเงี้ยให้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมเขียนการ์ดให้อันเนี้ยก็ได้เหมือนกันคือไม่ต้องใช้เงินใช้ทองก็สามารถให้ของกันได้แน่นอนครับผมก็เสริมอีกนิดนึงครับอาจารย์5ข้อเนี้ยคือก็ดูว่าสังเกตครับว่าเขาให้คุณค่ากับเรื่องไหนใช่ไหมครับมันก็จะตรงใจเขามากบางคนก็ไม่ต้องมีอะไรแค่บอกสักคำว่ารักอยากได้ยินว่ารักเธออะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับอาจารย์ครับผมดีครับผมอยากจะสรุปนิดนึงนะครับที่คุณบอมเล่ามาผมคิดว่าตัวที่เป็นเนื้อหาหรือตัวทฤษฎีแนวทางเนี่ยอยู่ตอนต้นๆของการคุยกันอยู่พอสมควรเนาะซึ่งเดี๋ยวผมคิดว่าผมรีแคปสรุปสักหน่อยนึงน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังอยู่พอสมควรแต่ว่าตัวสีสันเนื้อหาเนี่ยอยู่ช่วงหลังๆของการพูดคุยอยู่พอสมควรเนาะตัวอย่างรูปธรรมความท้าทายต่างๆนะฮะก็ถ้าพูดโดยรวมเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่คุณบอมเขาแนะนำหรือว่าบอกเล่าจากประสบการณ์เนี่ยว่าการดูแลผู้สูงวัยในบ้านซึ่งผมคิดว่ามันก็สามารถแอพพลายกับผู้สูงวัยอื่นๆได้ด้วยเนาะเพียงแต่ว่าในบ้านนี่มีความท้าทายมากเป็นพิเศษนะครับผมคิดว่าสรุปหลักๆเนี่ยมี4ข้อเนาะข้อแรกก็คือมีความเชื่อมั่นเนาะทั้งเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราสามารถทำได้เนาะเราสามารถทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนเราสามารถทำในสิ่งที่มันดูเหมือนจะเขินๆยากๆเนี่ยเราสามารถทำได้บวกกับเราเชื่อมั่นว่าผู้ใหญ่ที่เราดูแลเนี่ยท่านสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้เนาะเรายังมีความหวังกับตัวเราเองเรามีความหวังในตัวท่านอยู่นะครับข้อ1ข้อ2เนี่ยก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับซึ่งในข้อนี้คุณบอมก็พูดถึง3ประเด็นเนาะว่าลักษณะของผู้สูงวัยเนี่ยก็มักจะมี3อย่าง1ก็คือมักจะเหงานะครับ
สองก็คือมีความกังวลกับการถดถอยในทุกๆด้านของตัวเขาเนาะไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจก็ตาม ซึ่งกังวลแล้วเนี่ยบางทีก็มีหดหู่ตามมาด้วยนะครับข้อสามก็คือว่าเกรงใจเรานะครับด้วยการที่มีลักษณะ3อย่างเนี่ยเขาก็เลยมักจะชอบเรื่องสนุกนะครับแนวทางข้อที่3เนาะข้อ1คือเชื่อมั่นข้อ2คือเอาใจเขามาใส่ใจเราข้อ3เนี่ยคือการสังเกตครับบอกว่าเนี่ยมันจะเป็นกุญแจเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้มาซึ่งเครื่องมือแล้วก็คำตอบแนวทางว่าควรจะทำอะไรสังเกตบ่อยๆแล้วก็จะได้เห็นแบบแผนเนาะเห็นแพทเทิร์นเนาะเราไม่ใช่จะไปถามว่าวันนี้เป็นยังไงนั่นแค่ไหนแต่ว่าให้สังเกตเราก็จะรู้ว่าเขาชอบอะไรแล้ววันนี้มันต่างมีความผิดปกติเหมือนหรือต่างจากวันก่อนหน้ายังไงบ้างนะครับแล้วก็ข้อ4ข้อสุดท้ายก็คือสื่อสารนะครับก็โดยเริ่มต้นจากฝึกการเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับแล้วก็แล้วก็ฝึกที่จะสื่อสารสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราเป็นความรู้สึกลึกๆเป็นความต้องการลึกๆของเราที่เรารักเขาอยากจะดูแลเขาต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสรุปแนวทาง4ข้อเนาะผมคิดว่าอันนี้น่าสนใจนะครับเดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้ทำเป็นโพสต์ไว้ในเพจความสุขประเทศไทยสัก1โพสต์แล้วกันเนาะผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ไม่ได้มาฟังขับเฮาส์ของเราพอสมควรทีเดียวครับผมก็ขอบคุณคุณบอมมากนะครับขอบคุณพี่หนูริ่งนะครับขอบคุณอาจารย์หนุ่มที่เข้ามาโฮสต์ด้วยกันนะครับบอมมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้สักหน่อยนึงไหมครับก่อนเราจะปิดห้องแยกย้ายกันขอบคุณครับจริงๆเรื่องดูแลผู้สูงอายุนะครับมีสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้แล้วก็อยากแชร์คืออะไรก็ตามที่เราเห็นในพ่อแม่เราอะครับนั่นก็เท่ากับว่าเราเห็นตัวเองครับเช่นถ้าเรารู้สึกว่าเขาน่ารำคาญก็รู้ไว้เถอะครับว่าเราเนี่ยน่ารำคาญเพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักความน่ารำคาญเนี่ยเรามองไม่เห็นหรอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจงรู้ว่านั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องฝึกตัวเองถ้าเห็นว่าเขาเป็นคนน่ารักแสดงว่านั่นนะครับมันมีอยู่ในตัวเรามันที่พี่หนูหลิงบอกเมื่อกี้ว่ามันมีความเป็นพ่อแม่เราอยู่ในตัวเราคนเราเนี่ยมันถูกเลี้ยงมามันมี2อย่างคือยีนที่มันติดตัวเรามาใช่ไหมครับยีนเนี่ยบางทีบางคนเนี่ยยีนเก่งนะแต่ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่พ่อแม่เลี้ยงไม่ดียีนเก่งมันกลายเป็นยีนด้อยเลยคือมันยังสู้สภาพแวดล้อมไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเป็นวันนี้ครับมันก็เป็นมาจากพ่อแม่เราเลี้ยงเรามาเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรามองกลับไปแล้วเรารู้สึกว่าแม่ขี้บ่นแม่นู่นนี่นั่นรู้ไว้เถอะครับว่าผมมาคิดเลยผมไม่พูดว่ารู้แล้วกันผมคิดว่าตัวเองอะครับแก่แล้วผมต้องเป็นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่ผมต้องฝึกเลยถ้าพ่อผมมีคนขี้หงุดหงิดผมจะระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเองมากๆโดยเฉพาะการอยู่กับพ่อนี่แหละเพราะฉะนั้นก็คือสรุปตรงนี้ครับก็คือว่าใดๆก็ตามที่ผมเห็นในพ่อแม่ผมเนี่ยผมคิดเสมอว่ามันอยู่ในตัวผมด้วยครับขอบคุณครับดีครับเป็นเครื่องเตือนตัวเราได้ดี